สวัสดีครับป๋องฮาวิล่านะครับน้องไข่มุกมีปัญหาผมร่วงผมบางในวัยเรียนหลังจากได้ใช้ฮาวิล่าครบ3 สัปดาห์ผมก็หยุดร่วงและมีลูกผมขึ้นใหม่ตอนนี้ครบ3 เดือนแล้วน้องไข่มุกได้อัปเดตรีวิวมาให้นะครับแล้วก็ยินดีให้ผมไปสัมภาษณ์ได้ตอนนี้เรากำลังจะไปสัมภาษณ์น้องไข่มุกที่อยุธยาไปด้วยกันเลยนะครับตอนนี้เรามาถึงมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาแล้วนะครับเราเข้าไปหาน้องไข่มุกกันเลยดีกว่านะครับสวัสดีครับน้องไข่มุกครับก็วันนี้มาขอสัมภาษณ์น้องไข่มุกนะครับอยากให้น้องไข่มุกช่วยแนะนำตัวก่อนครับค่ะสวัสดีค่ะชื่อนางสาวกนกพรบัวสุวรรณค่ะเป็นนักศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาค่ะอยากทราบว่าปัญหาของน้องไข่มุกครั้งแรกเลยครับที่เกี่ยวกับเส้นผมมันมีปัญหาอย่างไรบ้างครับมันเกิดจากการร่วงไม่มีสาเหตุอะค่ะอยู่ๆมันก็ร่วงขึ้นมาเองแล้วก็เยอะขึ้นทุกวันนะคะผมร่วงเมื่อกี้ต้องบอกว่าเรามีคุยกันเบื้องต้นบ้างนะฮะผมก็อาจจะสอดแทรกกับสิ่งที่เมื่อกี้ได้คุยกันบ้างก็คือว่าน้องไข่มุกบอกว่าถ้าผมร่วงตั้งแต่ม.4 ใช่ค่ะใช่ไหมฮะแล้วก็เริ่มหาวิธีรักษาอย่างไรบ้างนะครับอย่างแรกก็จะเป็นใช้ยาสระผมยี่ห้อดังๆนะคะตามห้างแล้วก็หาแก้ผมร่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบแก้ผมร่วงด้วยปลูกผมด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้มาเรื่อยๆไม่ได้ผลใช่ค่ะนะครับแล้วก็ไปจนถึงการทานยาใช่ค่ะทานยาที่ร้านเภสัชครับผมตอนนั้นเขาให้ยาอะไรมาทานนะก็จะเป็นเหมือนน้ำมันตะปาอะไรสักอย่างไม่แน่ใจแล้วก็อีกตัวหนึ่งกินคู่กันค่ะเป็นยาทานด้วยใช่ค่ะนะครับทานอยู่4 เดือนค่ะ4 เดือนก็ผลจากการตอนนั้นก็คือว่ามันก็ผมมันจะมันค่ะเหมือนเราไม่ได้สระผมทั้งที่ความจริงแล้วเราสระทุกวันอะไรเงี้ยค่ะมันจนเพื่อนล้อค่ะแล้วก็ไม่เห็นผลใช่ค่ะตอนนี้ปัญหาก็คือผมร่วงเยอะตอนนั้นร่วงประมาณวันละเป็นกำเลยค่ะร่วงเป็นกำร่วงจนแบบเมื่อก่อนพ่อแม่หนูก็ผมหนากรรมพันธุ์ไม่มีใครผมร่วงอะค่ะแล้วหนูเป็นคนผมหนามากทีนี้มันร่วงจนร้านตรงกลางครับแล้วก็มาเป็นว่ารู้จักฮาวิล่าได้อย่างไรนะครับก็เล่น Facebook เลื่อนไปอย่างเงี้ยค่ะทีนี้มันเด้งเพจมันเลื่อนผ่านเหมือนคนกดไลค์เยอะอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยกดเข้าไปดูและเห็นว่าไลค์เพจเยอะหนูก็เลยกดติดดาวไว้ก่อนเลยครับแล้วก็คอยดูรีวิวไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะครับตอนที่เห็นรีวิวเชื่อไหมครับว่ารีวิวพวกนี้มีมาบ่อยๆรีวิวจริงหรือเปล่าไม่เชื่อค่ะเพราะก็คิดว่ารีวิวไหนก็มันก็เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยรีวิวของยี่ห้อไหนก็เหมือนกันใช่ค่ะครับแล้วถึงวันหนึ่งที่ตัดสินใจครับใช้ฮาวิล่าเพราะว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะก็คิดว่าลองให้ฮาวิล่าเป็นทางเลือกสุดท้ายด้วยโชคดีถ้ามันไม่ก็คิดว่าถ้ามันไม่เห็นผลก็คงทำใจค่ะครับคือก่อนหน้านี้มีคุยกันน้องไข่มุกมีบอกว่าใช้หลายๆตัวจนท้อแล้วจนแบบว่าก็ปล่อยแล้วล่ะกะว่าเดี๋ยวมันคงจะดีขึ้นเองแล้วก็ไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์แก้ผมร่วงอะไรแล้วจนมาตัดสินใจว่าใช้ฮาวิล่าเนี่ยตัวสุดท้ายใช่ค่ะนะครับแล้วก็หลังจากที่ใช้ฮาวิล่าแล้วผลลัพธ์เป็นยังไงบ้างครับก็มันรู้สึกว่าร่วงลดลงนะคะตั้งแต่วันที่3แต่เราก็ไม่กล้าบอกใครเพราะเราคิดว่าเราอาจจะมโนไปเองอะไรเงี้ยก็เลยเก็บไว้เป็นความลับก่อนครับจริงๆเดี๋ยวผมจะมีรูปแทรกไปเนาะวันนี้ผมมีทำโพยด้วยนะโพยสัมภาษณ์นะครับเดี๋ยวจะมีรูปแทรกมาให้ครับว่าน้องไข่มุกมีเขียนมาว่าวันที่3รู้สึกตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเรื่องของคุยเรื่องโทนิกมากกว่านะครับแต่ว่ามาอัปเดตจริงๆว่าผมร่วงน้อยลงประมาณ2 สัปดาห์
นะครับก็จะมีเดี๋ยวจะขึ้นให้เลยระยะเวลาว่าประมาณ2สัปดาห์นะครับที่น้องเขียนมาบอกว่าผมเรื่องเหลือแค่วันละ5เส้นแล้วนะครับแล้วก็ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับว่ามั่นใจหรือยังว่าเฮ้ยจากไม่ได้มโนแล้วล่ะตอน2 สัปดาห์ก็เริ่มมั่นใจแล้วค่ะกล้าบอกแม่บอกคนในครอบครัวอย่างเงี้ยเหมือนเรามีหวังอะค่ะครับดีใจด้วยตอนนั้นก็ดีใจนะครับตอนนั้นก็ดีใจมากเลยว่าหลังจากที่ล่วงเหลือ5เส้นนะครับแล้วก็มาน้องไข่มุกมาช่วยอัปเดตรีวิวกันอีกครั้งหลังจากผ่านไป2เดือนแล้วนะฮะอันนี้คือมั่นใจมาก2เดือนมั่นใจจนเพราะลูกผมมันขึ้นใช่ค่ะเดี๋ยวจะมีภาพให้ดูด้วยนะครับลูกผมขึ้นมาเยอะเลยจากเดิมที่น้องไข่มุกบอกเป็นคนที่ไม่มีลูกผมใช่ค่ะครับก็มีรีวิวมาให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าลูกผมขึ้นแล้วก็อยากให้ไข่มุกเล่าว่าทำไมถึงส่งรีวิวมาให้ค่ะตอนแรกก็ไม่ค่อยแน่ใจค่ะพอ3วันเราก็รู้สึกดีแล้วแต่เราก็ยังไม่อยากจะทักไปบอกทางเพจอะค่ะก็กลัวว่าเราจะมโนไปเองเราก็เลยเก็บไว้ก่อนพอ3เดือนแล้วก็มันเริ่มมีไรผมข้างหน้าตอนแรกตกใจมันมาได้ยังไงอะไรเงี้ยตกใจจนแม่บอกว่ามันจะขึ้นทั้งตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่กลัวขึ้นทั้งหน้าอะไรเงี้ยค่ะหนูก็เลยบอกมันไม่ใช่แบบนั้นหรอกอะไรเงี้ยก็เลยมีไรผมข้างหน้าทีนี้ก็มัดผมก็ดูดีขึ้นนะคะกล้าเปิดหน้าผากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยทักไปบอกทางเพจอะค่ะซึ่งวันนั้นน่ะถ้าดูจากรีวิวนะครับก็จะมีส่วนหนึ่งที่น้องไข่มุกบอกว่าแต่การศีรษะยังไม่ค่อยเห็นชัดแต่ก็อุตส่าห์ไปค้นรูปมาให้ใช่เพราะว่าหนูรู้สึกคิดว่าแบรนด์เนี้ยอาจจะทำให้หนูไม่ผิดหวังเนี่ยอาจจะมั่นใจในตัวเจ้าของแบรนด์ด้วยขอบคุณหนูก็เลยเซฟไว้เพราะหนูว่าชอบลบรูปในโทรศัพท์หนูก็เลยไปโน้ตไว้ในไลน์โอ้ยขอบคุณมากเลยแล้วพอดีก่อนหน้าที่จะอัปเดตอะค่ะโทรศัพท์มันเสียแต่มันก็ยังอยู่ในไลน์เหมือนเดิมฮะก็น้องไข่มุกก็เลยไปค้นรูปมาเดี๋ยวก็จะมีรูปขึ้นนะฮะเป็นรูปแล้วก็น้องไข่มุกก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยววันนั้นก็ถ่ายให้จาก3เดือนที่แล้วก็มีรูปอัปเดตมาให้ซึ่งน้องไข่มุกก็เห็นว่าขึ้นเหมือนกันนะใช่ค่ะมันก็ขึ้นแต่ว่าความรู้สึกเรามันอาจจะยังไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่จากภาพมันก็จะเห็นว่าผมจากตรงกลางศีรษะก็ขึ้นมาแล้วหนาขึ้นแล้วล่ะนะครับแต่แค่มันไม่ร่วงแค่นี้เราก็ดีใจแล้วค่ะแต่ว่าเวลาการที่มันจะขึ้นมามันอาจจะต้องใช้เวลาเพราะว่าเราร่วงมาหลายปีอยู่ครับคือผมมีคุยกันนิดนึงว่าที่แบรนด์อื่นๆเนาะที่น้องไข่มุกใช้มาไม่ว่าเป็นยาหรือว่าแชมพูหรือเป็นเซรั่มปลุกผมเนี้ยเราก็ให้เวลาแต่ละแบรนด์เยอะไหมครับเยอะค่ะประมาณ 2-3 เดือนอย่างเงี้ยค่ะครับเพราะว่าแม่ก็แนะนำตลอดว่าใช้อะไรต้องใจเย็นๆนะคะบางทีตัวหนึ่งหนูใช้ถึง6เดือนอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้เราจะใช้ตัวไหนต่อไปอย่างเงี้ยค่ะครับแล้วอีกคือน้องไข่มุกก็จะมีเรื่องของการใช้วิธีแก้ผมร่วงวิธีอื่นๆด้วยวิธีธรรมชาติค่ะหมักมะกรูดหรือว่าหมักไข่ขาวกับเบียร์หรือว่าน้ำมันมะกอกเงี้ยค่ะทุกเช้าอะไรเงี้ยค่ะมันก็ไม่ได้ผลครับก็แบบนี้ก็มาได้ผลเพราะฮาวิล่าเนาะประมาณ3เดือนที่เห็นได้ชัดแล้วก็มาเหมือนกับฉันมั่นใจแล้วที่จะบอกคนอื่นแล้วก็บอกต่อไปเรื่อยๆขอบคุณมากเลยครับจริงๆมาขอสัมภาษณ์น้องไข่มุกแล้วน้องไข่มุกให้สัมภาษณ์เนี่ยก็รู้สึกขอบคุณมากๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นที่ขอน้องไข่มุกว่าขอรีวิวไปลงในแฟนเพจได้ไหมช่วยเขียนคำวิจารณ์หน่อยแล้วก็ขอสัมภาษณ์ได้ไหมน้องก็ยินดีที่จะมาช่วยคนอื่นๆด้วยฮะก็เลยแบบต้องรู้สึกขอบคุณมากๆเลยครับใช่ค่ะเพราะว่าเข้าใจความรู้สึกของคนที่ผมร่วงและเขาไม่มีทางออกเหมือนกันและหนูก็มีอีกเรื่องนึงอยากจะเสริมด้วยจะเป็นเรื่องยาลดน้ำหนักค่ะก็คือว่าหลังจากที่ใช้ฮาวิล่าไปแล้วมั่นใจว่าผมไม่ร่วงแล้วค่ะหนูก็ไปทดลองกินยาลดความอ้วนเป็นเม็ดนะคะแต่ว่ามีอย.ปลอดภัยนะคะเช็คได้แต่ว่ากินไป10วันอย่างเงี้ยผมมันก็กลับมาร่วง10เส้นเหมือนเดิมอะค่ะ8 ถึง 10 เส้นอย่างเงี้ยหนูก็คิดว่าน่าจะเป็นเพราะยาหนูก็เลยเลิกกินค่ะพอเลิกกินสระไปสัก10วันผมก็กลับมาสู่สภาพปกติหลังจากนั้นหนูก็ไม่แตะยาลดความอ้วนเลยครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องระวังจริงๆรู้สึกว่าน้องไข่มุกจะมีถามแอดมินแล้วล่ะและแอดมินบอกว่าอย่าเพิ่งกินพี่เหมียวก็เตือนแล้วแต่เราก็อยากลองดื้อนิดหน่อยครับนิดนึงฮะตอนนี้ที่คุยกับน้องไข่มุกคือเดี๋ยวนี้ผมร่วงแค่วันละ2 เส้นค่ะเต็มที่แล้วเต็มที่แต่บางวันก็เส้นเดียวค่ะ
ก็ดีใจด้วยมากๆเลยครับสุดท้ายอยากให้น้องไข่มุกช่วยมีอะไรอยากจะฝากถึงคนที่ได้ดูคลิปสัมภาษณ์ของเราก็อยากจะบอกว่าหนูเป็นลูกค้าของฮาวิล่าจริงๆค่ะไม่ใช่หน้าม้าแล้วก็พี่ป๋องไม่ได้จ้างหนูมา หนูว่าเต็มใจอยากจะมาเผยแพร่ความรู้เพราะว่าเข้าใจคนที่เขาผมร่วงจริงๆอ่ะจากคนที่เคยผมหนาแล้วเหมือนหัวล้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันไม่มีทางออกอะค่ะแล้วก็ใช้ฮาวิล่าไม่ผิดหวังเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมมาขอสัมภาษณ์นะครับเพราะว่าเราเข้าใจว่าลูกค้าที่ติดตามนะครับอย่างน้องไข่มุกก็ติดตามเรามาตั้งนานแล้วล่ะแต่หมายถึงว่าถามว่าเชื่อ 100% ไหมมันก็ไม่ได้เชื่อ 100% นะครับแต่พอถึงโอกาสที่แบบว่าน้องไข่มุกหายแล้วก็เลยอยากจะแบบว่ามาขอสัมภาษณ์เพื่อให้น้องไข่มุกได้บอกมายืนนะฉันเมื่อก่อนฉันก็เหมือนกับเพราะว่าคิดว่ามีหลายคนที่ติดตามอยู่เหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าที่จะซื้อหนูก็เลยมาแชร์กันนะมันดีจริงๆอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ